บทหนึ่งบทนี้นั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอมอบความรักแต่เธอผู้